ผลัดเป็นกำลังใจให้กันและกันกับการสูญเสียที่กระทันหันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะทั้งบอยปกรณ์และนนกุลชานนท์ที่ได้สูญเสียคุณแม่ด้วยโรคมะเร็งไปในเวลาพร้อมๆกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะหนุ่มบอยปกรณ์ก็ได้เดินทางไปร่วมชาปนกิจคุณแม่ของนนกุลณวัดธาตุทองพร้อมกับสวมกอดให้กำลังใจนนกุลที่งานค่ะล่าสุด12 มิถุนายนเป็นวันสวดอภิธรรมคุณแม่งามทิพย์แม่ของบอยปกรณ์ในคืนที่6นนกุลและแอดทักษะออนพร้อมกับครอบครัวของนนกุลอย่างพี่น้ำและน้องนุ่นก็ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยฟังสวดอภิธรรมให้กับคุณแม่งามทิพย์ด้วยกันค่ะ FC ร่วมส่งกำลังใจให้ทั้งคู่กันรัวๆเลยค่ะ